สวัสดีครัสบวัสดีครับ บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เราชนะแฟนบอยจ้า อ่า อ่ะอันนี้ฉันคือขอหาอันนี้คือจะเริขอหาอะไรงเพราะว่ากินเป๊ปซี่ใช่ไหมจุก ฉันขอหาอะไรหวานๆกิน มันชุ่มชื่นคือดู เหนื่อยก็เหนื่อยเนอะอ่ะดูเหนื่อยก็เหนื่อยต้องยอมรับว่ามันเหนื่อยไปกับตัวละครน่ะเหนื่อยไปกับความรู้สึกของตัวละครเหนื่อยไปนะครับการคือดำเนินเรื่องเหนื่อยไปหมดวันเนี้ยเขาเล่าเก่งจริงเล่าเก่งแล้วก็ขยี้ดนตรีเก่งมันบีบอืมการแสดงมันทำให้เราอินการแสดงมันถึงแล้วเรามันก็เลยแบบลุ้นไปด้วยบีบไปด้วยมันโอ้โหมันทุกอย่างไปหมดเลยมันอืม ตึงไปหมดเฮ้อยังเหนื่อยอยู่อ่ะฉันจะบอกถ้าว่าพูดเลยดูอ่า นะขนาดคนที่ไม่ได้ถือคริสยังไม่ฟิลขเจนาดเนี้ยเอาคืแค่อคือฟิลในการแสดงก่อนนะอ่าอ่าอ่าแล้วอย่าลืมอ่านะว่าจะสำหรับเจกอะพอเวลานั่งตรองไล่ซีเควนซ์ไปอะอืมไม่จะรู้สึกคูณสองเออเข้าใจได้เจ๊กมันพอดูแล้วมันก็ question ในหัวไงแต่ไม่รู้ว่าถามแล้วมันจะได้ไหมมันจะดีคือไหมทั้งหมดคืออะไรแบบโอเพนี้นอย่าไปคิดเยอะคือซีรีส์ต้องการนำเสนอแล้วเจกก็บอกแล้วว่าตั้งแต่ต้นตั้งแต่ดูอะถามว่ามันเป็นความอะไรก็ได้ อืมอืคืออันมเนี้ยมันคือแฟกต์จริงๆสิ่งที่สคริสตศาสนาจักรเจออืมเขาแค่นำเสนอออกมาให้คนเห็นโดอืยปกติมันไม่มมีมันไม่เคยได้เห็นอืเอมอคือมาเลยมาถ้าจะพูดก็คืออันเนี้ยมันเป็นทางแยกเนาะใช่ทางแยกระหว่างความรักกับความเชื่อของแทอืมนรักใช่ว่าระหว่างตัวไปสวรรค์ของแทนรักอะในอืมโลกแห่งความเชื่อของเขาอะกับอืมความรักกับบาสในโลกแห่งความจริงอะอืมเขาจะต้องเลือกอะไรอืมคำถามเลยนะเบสิกเลยอืมทำไมต้องเลือกวะตอนเพดูในหัวราะว่าคิดเลยว่าทำไมต้องเลือกอะเราสามารถมีความรักไปพร้อมๆกับเรามีความศรัทธาในศาสนาไม่ได้หรอมันมันอย่างนี้คือสิ่งที่แทนรักกำลังไปคือการไปเป็นพระสงฆ์อืไม่ได้ไปอืเป็นฆราวม าส มถ้าการเป็นคารวาสเดินพาราเรลตามที่เจ๊บอกได้เลยไม่ได้ติดมันก็จะมาในคำถามที่สองอย่าลืมนะที่ตอนว่ามันคือดูเหมือนกันการเป็นอ่ะนักบวชอันนี้ก่อนเอเอออการเป็นนักบวชอืมไม่ใช่ออกมาเป็นคารวาสปกติเหมือนที่เราใช้ชีวิตกันไปเป็นปกติเพราะฉะนั้นใครจะเดินทางไหนมันเดินได้เลยแต่อันเนี้ยเส้นทางมันสู่การใส่ชุดขาวชุดเออบวชคือเป็นความตั้งใจพระสงฆ์ของแทนรักอะเนาะเอที่เขาเพราะจะไปเป็นฉะนั้นเนี่ยพระสงฆ์อืมมันไม่สามารถการเป็นพระสงฆ์มันไม่สามารถที่จะออกมาบอกเสามารถอย่างนี้ก็ได้อย่างนั้นก็ได้แต่เส้นทางมันเป็นเส้นเดียว อือืมแต่เจกก็พูดตั้งแต่ EP 1แล้วว่าในเส้นทางเนี้ยแรงกระชากระหว่างทางมันเยอะอืม อืมมันไม่ง่ายคือถ้าแทนรักเขาไม่อยากไปมุ่งไปทางพระสงฆ์อะเขาจะทำในเส้นทางที่เจ๊จุกพูดอะได้เลยถูกไหมเอเจ๊กอทำอย่างนั้นอะก็คือศรัทธาคือถ้าพระเจ้าไปด้วยแต่ก็มีความรักไปด้วยคู่กันได้อะไรอย่าก็งนี้ก็คือคนทั่วไปไงคนทั่วไปถูกไหมแต่แทนรักเขามีโกลตั้งแต่แรกอยู่แล้วไงเจ๊จุกคือว่าเขาอยากเราต้องเข้าใจเข้าใจก่อนว่าทำในสิ่เข้าใจงนี้คิดง่ายๆสมมุติว่าตั้งใจบวชพระอืมสามารถมีความรักพร้อมกันได้ปะล่ะอืม ภาพชัดๆง่ายๆเบสิกไม่นับหลวงเจก็ นะ ถ้าถ้าเจก็เทียบให้เห็นชัดเจนถ้าเราเป็นคนพุทธเนาะถ้าเทียบให้เห็นอ่าชัดเจนก็คือเป็นถูกไหมล่ะถ้าพูดอะเราก็ดวงเมืองของเราสมมุติเราเราเราก็บอกเหมือนกันไอ้นี่คือโกเดียวกันแต่เพียงเอแต่ว่าอการอย่างที่เจกพูดตั้งแต่เสมอก็คือการบวชทางคริสต์อืมไม่ใช่วันนี้อยากบวชไปหาเลิกบวชแล้วก็ไปท่องมาแล้วก็ไปบวชเลยเออไม่มีคือโจกเราต้องถอดความเชื่อที่เราเคยเชื่อมาก่อนหน้านี้ว่าพระสงฆ์ของคริสต์อะมีแต่งงานได้อันนั้นคือเราเห็นอันนั้นคือของอเมแต่ในหนังเออริกันเอออันนั้นเราอันนั้นของอถอดออกเมริกันเราต้องถอดอันนั้นอ๋อออกไปถอดออกเออก่อนอะไรอย่างเงี้ยการอ่าที่อ่าที่เป็นพระสงฆ์ในศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกอืมอืมอืมเออืม อไม่คือสามารถเราอะได้แต่งงานได้รับมาจากหนังเยอะไงเพราะใช่มันเป็นฝั่งอเมริกาถูกไหมล่ะเอย่างที่เด็กบออ อกอะอืมเพราะฉะนั้น
ไม่สามารถทำในสิ่งที่เจคิดได้คือถ้าพูดง่ายๆคือพระสงฆ์ของคริสต์ที่เป็นคาทอลิกอ่ะมันก็เหมือนพระสงฆ์ของพุทธที่ไม่สามารถมีครอบครัวได้เหมือนกันอะไรทุกอย่างนี้ทุกนิกายถ้านี้แล้วกันนิเออกาเออยโรมันอันนี้คาทอลิกกายเออโรมันนิคาทอลิกกายนี้อืมงั้นมาคำถามถัดไปอืมามคำถามอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ มาเลยพร้อม คือคืออ่ะด้วยส่วนตัวแล้วกันอันเนี้ยเป็นอืมจากการที่เราดูหนังหรือดูการ์ตูนอะไรมาเรามีความรู้สึกว่าเออเขาเรียกนะบาทหลวงอืมคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยจะมีอืมความเยียบเข้มในกฎระเบียบต่างอืมๆรวมไปถึงเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าถ้าเอ่อะไรนะจะใกล้ชิดกับพระเจ้าหรือเหมือนถ้ามีความรักอะถ้าเอาอันนี้คือที่แปลนะอาจจะไม่ได้เป็นถ้ามีความรักมันเหมือนจะออกห่างจากพระเจ้ามา อ่ะคือก็เลยมีความอืมรู้สึกและคำถามว่าเอ๊ะการที่เราเป็นคริสตศาสนิกชนเฉยๆเราก็สามารถใกล้พระเจ้าได้นี่นาทำไมใช่ไง ถึงต้องเป็นพระสงฆ์ถึงใกล้กว่าหรออะไรแบบเนี้ยไม่การใกล้พระเจ้ามันคือการผ่านการสวดภาวนาเพียอืงแต่ว่ามอย่าลืมโกของแทนรักคือการเป็นพระสงฆ์อืมเออเพราะฉะนั้นไอการที่คุณพ่อมาเตือนในแต่ละเรื่องอะไรก็ตามมันเป็นเรื่องปกตินึกออกไหมคือมันก็อืมเหมือนกับประโยคนึงที่อีพีถ้าจำไม่ได้แล้วว่าที่บอกว่าถ้าลูกแกะหลงทางอีพีที่แล้วอ่าพอลูกแกะหลงทางพระเจ้าก็จะไปตามลูกแกะที่หลงทางคนนั้นกลับมาซึ่งอืมวันเนี้ยอืมคุณพ่อก็ทำหน้าที่นั้นอยู่อ่าเห็นไหมเอออืมเพราะฉะนั้นเอาจถามว่าริงๆคุณพ่อเขาก็ไม่ได้ห้ามเขาไม่เขาเรียกอะไรถ้านะเขาไม่ได้ถ้าห้ามเลยดูนะการตัดสินใจทั้งหมดที่เขาพูดในวันนี้มันคือการตัดสินใจของแทนรักอืมถ้าตัดสินใจไปทางไหนก็ไปทางนั้นไม่หาเหตุและผลไงเห็นไหมที่ถูคุณพ่อก พูดเออแต่ถามว่าคือในถ้าในเราในสายตาเจกมองไปทางคุณพ่อแล้วการที่คุณพ่อพูดคุณพ่อเสียดายเป็นอย่างยิ่งอืมนึกออกไหมค่ะมันเหเข้าใจมือนกับเด็กนักเรียนท็อปคลาสอะนักเรียนที่แบบอ่าหมายมั่นที่ปั้นมือเออตัวเป็นเด็กเต็งมีโอปั้นกาสเออตัวเต็งแล้วเออเสร็จแล้วก็เออโดนเหมือนกับโดนดิสแทรกออกไปอย่างเงี้ยเอมันก็เสียอดาอ่ายอ่าอ่าถามอ่าว่าเขาจะใส่ไบแอสลงไปได้ไหมคำตอบคือทำได้นะ อืมสิ่งที่ลูกทำอยู่มันคือผิดบาปมหันต์เอืออก็ทำได้มนะเพื่อที่จะดึงเขาไว้ใช่ไหเออมดึงแต่รักเขาไว้สิ่งที่คุณพ่อพูดก็คือตัดสินใจพระเจ้ามีคอืวามรักมให้เสมออืมในอืรูปแบบไหนมก็แล้วแต่เออที่คุณพ่อพูดที่ว่าประโยคที่บอกว่าถ้ารู้สึกผิดบาปหรือเปล่าเห็นไหมที่เขาถามอืคือมถามตัวแทนรักไงเขาไม่ได้เป็นคนตัดสินว่าไอ้สิ่งที่แทนรักรู้สึกมันเป็นเรื่องผิดบาปนะ อืมเขาก็ไม่ได้เอาจริงๆคือถ้าฟังแล้วถ้าเราตีความมันก็จะเป็นประมาณอย่างนั้นคือเขาให้แทนรักไปคิดเองว่าความรู้สึกของแทนรักแทคือนรักเหมือนรู้สึกว่าสิ่งประมาณว่าที่ทำมาไปเนี่ยมันทางไหนแล้วมันมีความสุขกว่าหรือมันอันรู้นี้กว่าอสิ่งที่ย่างเงี้ยเหรอทำอยู่มันผิดบาอืปหรือเปล่ามแค่นั้นถ้าสมมติคือว่าแทนรักมันไม่ได้รู้สึกผิดบาปมันก็เดินไปทางนั้นสิอืมอะไรอย่างนี้ก็ประถึงได้มาณเนี้ยถูกสังเกตดีว่าทุกประโยคย้ำเสมอว่าการมีความรักไม่ได้ผิดอืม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 เขาย้ำหลายครั้งมากถูกว่าเอออืแต่มันมก็อย่างที่เราคุยนั่นแหละจุกว่าในยุคสมัยนั้นด้วยความด้วยบรักริบทระหว่างเพศเดียวกัน มันเป็นความยากมันอย่างที่หนึ่ง มันเป็นความยากมันเป็นความยากที่สุดณปัจจุบันณตอนนั้นตอนนั้นเอออะไรอย่างเงี้ยคืออย่างที่เราคุยกันหลังไมค์ถ้าสมมุติว่าแทนรักมันมีความรักกับผู้หญิงแก๊งเพื่อนนางสักคนหนึ่งมันอาจจะไม่ได้แบบว่าหนักหนาขนาดนี้ก็ได้ไงในความรู้สึกอืของแทนรักมเองอืมคือเพราะมันมีคมันดันกลายวามผิดเป็นความผิดแผกแพรกความผิดเขาเรียกอะไรความรู้สึกผิดสองชั้นกันเลยอืมมีความรักด้วยแล้วมีความรักกับผู้ชายด้วยกันอีก อืมคือมันยุคนั้นเลยมีความนะอย่างที่รู้สึกผิดสองเด้งเอออย่างที่เราบอกแหละไอ้เรื่องที่บอกว่าตัวเองจะบอกคนอื่นว่าตัวเองชอบผู้ชายมันยากชิบหายเลยเนาะ
คือเอาจอืริงๆตัวมเองยังไม่ยอมรับตัวเองยากเลยนะในยุคนั้นน่ะคนอื่นด้วยอืมแล้วอืมยิ่งแล้วไปทำยังไงให้คนอื่นยอมรับมันก็ยากอีกอะก็ไรอย่างเงี้ยถูกมันยากอืมไปหมดเลยในในบริบทความรักของคนที่ชอบเพศเดียวกันในยุคสมัยนั้นถูกต้องอืม คือมันต้องมันเลยน้ำหนักในการกดดันของแทนรักอ่ะเราถึงเห็นว่ามันเยอะมากไงมันไม่ได้แค่แบบชั้นเดียวอ่ะอืมันไม่ได้แค่มชอบผู้หญิงจะไปมีครอบครัวกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนั้นถ้าในสมัยนั้นมันคือง่ายๆอ่ะนึกออกปะแต่นี่คือดันผู้ชายอีกไงสิ่งอืที่ชอบมคนที่เราชอบคือดันเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยมหาศาลมันกดทับมันเลยยิ่งกดทับตัวแทนรักลงไปแบบหนักอืมมากหนักกว่าเดิมคือเราหลายต้องเข้าใจหลายบริเท่า บทมุมหนึ่งพิเศษด้วยก็คือเนื่องจากอายุแทนรักนั่นคือเด็กมปลายอืมถูกไหมเพแล้วราะฉะนั้นไอ้มันเป็นการมีความรักวิครั้งจารณแรกเลยเนาะญาณถูกมันไม่เท่ากับพวกเราที่โตขึ้นมาในระดับหนึ่งมันก็เหมือนตอนที่เราดูรีแอคเมื่อกี้ที่เจ๊จุกถามว่าต้องหนีกันไปด้วยเหรอเนะกูถึงออบอกไงว่ามันคือเด็กอ่ะ วิจารณญาณเขามีเท่านั้นใช่คือมันคิดแค่ว่ามันอยากจะอยู่ด้วยกันน่ะอืมอืมเด็กมันคิดแค่นั้นนะอืมตอนนั้นมันคิดแค่นั้นเลยว่าถ้าถูกในเมื่อเราอยู่ด้วยกันที่นี่ไม่ได้อะเราไปอยู่ก็ไปอยู่ที่อื่นหนีไปอยู่ด้วยกันที่อื่นไหมเออมันเลยมีข่าวนู่นนั่นนี่การหนีตามกันไปของวัยรุ่นอ่ะมันคืออยู่ที่ช่วงวัยในการตัดสินใจของเด็กวัยนั้นเองด้วยมันไม่มานั่งคิดไต่ตองหรอกอุ้ยว่าไปอยู่แล้วไปอยู่ด้วยกันไหวไหมมันคิดแค่ปัจจุบันน่ะ เอออืมแต่คิดแค่เลิศนะปัจจุบันว่าอยากอยู่ด้วยกันน่ะกูไม่สนหรอกว่ากูไปแล้วกูจะทำมาหากินอะไรไม่สนไม่คิดอะไรเลยตอนนั้นน่ะแค่ใชมันคิดแค่่นั้นแต่ไปรอดหรือเปล่าไม่รู้อะไรอย่างนี้เราไม่อืมไม่คิดไงไม่ได้คิดเป็นว่าอุ้ยเราหนีไปด้วยกันแล้วเราไปทำอันนี้ทำมาหากินอันนั้น1 2 3 4ไม่มีมันคิดแค่ว่าเราจะไปอยู่ด้วยกันเฉยๆอ่ะเออหนีไปแล้วเราได้อยู่ด้วยกันจบแค่นั้นแฮปความคิปี้ดของเด็กแล้วอือืมมโลกอืม โลกนี้มีแค่นี้อเออย่างนี้ใชถูก่ประมาณนั้นอันเนี้ยเอเรามองในมุมอที่เราโตแล้วไงเราเป็นผู้ใหญ่แล้วว่าอุ้ยมันต้องหนีไปเลยเลยอะไรอย่างเงี้ยเราเก็คิดประมาณอย่างออนั้นแต่แต่ตอนที่เราเราต้องเข้าใจเป็นวัยบริบทนั้นน่ะด้วยไงตอนวัยนั้นน่ะมันคิดแค่นั้นแหละม .6นะเว้ยอืมไม่คิดหาแล้วอะไรเลยอยู่แล้วแล้วยิ่งมันมีตอนนั้นอ่ะแรงกดดันรอบข้างขนาดนี้อีกนึกออกไหมจุอืกม อืมถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมันทำให้เรามีความสุขไม่ได้เราก็ไปอยู่กันด้วยกัน2 คนคือไหมล่ะด้วยอะไรอย่างเงี้ยคาแรคเตอร์อ่ะเราก็ต้องเข้าใจว่ามันมีบริบทอันหนึ่งคือด้วยความแทนรักอืมมันไม่ได้แบบเป็นคนที่เขาเรียกอะไรเดี๋ยวไม่ได้เป็นคนที่แบบเจออะไรแล้วปัจฉดะชนเอมีอะไรอเอชนโคอมไม่ใช่ไงอืมอืเห็นปะล่ะมมันมีความเรียบร้อยมันมีความกดดันมันมีความแบบอยู่ในกรอืมอบสี่เหลี่ยมอืมสุดอืม ๆถูกไหมอืมเออเพราะฉะนั้นมันเป็นความยากในการที่จะตัดสินใจอะไรสักอย่างอยู่แล้วใช่อืมใช่อืม ใช่แต่อีพีนี้ก็ไดอะล็อกลดเยอะเยซีนอะมาเลิศไดร์ล็อกเลิกศเยอะการแสเยอะหมดเลยดงก็โหดมากคือเราชมทุกอีพีเนาะเรื่องการแสดงอือะมมันส่งมากลุงอย่างที่ลุงบอกในตอนรีแอคว่าลุงชอบหลายซีนมากซีนในห้องคือเด็กฟูกลุงก็อืมชอบอารมณ์ตอนนั้นมากที่2 คนมันเล่นกันออกมาก็จริงที่บอกว่าแสดงให้เห็นว่ากูอยากนะ อืมกูก็ต้องการนะอันเนี้ยคือมีความต้องการคือต้องแต่การเต็มที่แล้วอะแต่แต่ว่ากังวลกังวลก็คืออยากจะหยุดอะอืมแต่ใจหนึ่งก็อยากอะใจหนึ่งก็อยากอืมจะต่ออยากจะเลยเธอแต่อีกใจหนึ่งก็กลัวอะไรเงี้ยอืคือมันเล่นมให้เราเห็นได้เลยว่าอุ้ยอี2 คนเนี้ยมันพามันกดดันทุกเราไปถึงมันกดดันทุกทางอะแล้วอี2 ตูดมันพาเราไปถึงอะอืมจริงมันเล่นออกมาแล้วซีนเจ๋งอะเจ๋งมากเจ๋งการแสดงดีใช่ไหมแล้วซีนอืมชอบด้วยซีนนั้นคือแบบคือตั้งแต่เดินแทนรักเดินนี่แล้วอะเดินไปเห็นปะแล้วเข้าไปในห้องมันเป็นห้องมืดเนาะอืมแล้วไฟที่เขาใช้คือมันเป็นห้องมืดแล้วไฟที่อยู่ด้านหลังอะมันเป็นไอ้ไฟสีส้มส้มพอฉันดูแล้วมันเหมือนเฮลไฟแบบเพลิงนอืรก มเอาเพลิงนรกแล้วแบบพร้อมเผา ตอนมีเสียงเอพร้อมอเผาแล้วมีเสียงรองเท้าเดินมาแล้วมันต้องแอบต้องซ่อนอ่ะพอซ่อนปุ๊บแล้วอย่างที่เจคเห็นน่ะเงาของคุณพ่อทับไม้กางเขนน่ะ
เออ คืเอออสิ่งที่พอทำมันแค่สิ่งที่ทำให้เราเห็นแล้วแบบรู้ว่าเป็นคุณพ่อคือมีแว่นเนาะมีมีเงาแว่นแว่นอืมเราเห็นมีเงาแว่นใช่แล้วพอทำให้เห็นคือแล้วเรามีความรู้สึกว่าอ๋อนักบวชของศาสนาเนี่ยจะต้องเป็นแสงเนาะสีขาวอะไรเงี้ยแล้วพอเป็นเงาอ่ะแล้วมันนึกถึงแบบไฟนรกที่มันมีด้วยแล้วแบบเหมือนปีศาจสำหรับแทนรักอ่ะว่าเฮ้ยมันจะมาแล้วนะอะไรแบบเนี้ยแล้วพอแทนรักเดินกลับมาปุ๊บออกมาแล้วคุณพ่อมาอยู่ด้านหลังเนี่ยเราเรียกแทนรักอ่ะ อืม สารภาพนะตอนนั้นนะเห็นคุณพ่อเรานึกถึงแบบเหมือนหนังผีฝรั่งแรงมากที่แบบว่าปีศาจมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือประมาณอย่างนั้นเลยอ่ะเออเรารู้สึกแบบนั้นเป็นซีนอืมันเล่าแบบมประมาณอย่างเงี้ยจริงคือน้ำโอ้เสียงการใช้ช่องเสียงกันแต่ละคนคือสองคนสองคนน่ะใช้ช่องเสียงแบบครบครบโทนแล้วมั้ง ใช่ครบโทคือเรารู้นอ่ะเราเออรู้รู้ว่าแบบการใช้มันเป็นช่องเสียงที่ไม่ปกติเลยสักคนเอออืช่องเสียมงที่แบบว่าเขาเรียกอะไรกำลังหยอกเย้ากันช่องเสียงที่กำลังร้องขออะไรเงี้ยเห็นมาตอนซีเนนั้นๆน่ะออตอนที่มันมาเจอกันแรกๆมันก็เป็นแค่การหยอกเอิญกันเนาะแบบอืมว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยก็เลยมาหยอกเอิญกันสักพักหนึ่งมันก็เริ่มเสียงกระเสาขึ้นมาแล้ว อืมอืมมันก็เลยมีการจูบมีการหอมกันเกิดขึ้นอืนู่นมนั่นนี่แต่ก็ต้องยับยั้งชั่งใจนู่นนั่นนี่แบบถึงบอกว่ามันแสดงกันเก่งมากที่เด็กสองคนเนี้ยคือไม่ได้อันเนี้ยเราอวยจริเล่งนๆแต่คืออวยจริงเพราะใชมันดีจริ่งอ่ะอืมคือคือเล่นเก็บรายละเอียดอืมดีเทลไม่มีอะไรหลุดอ่ะถูกถูกป่ะถูคือกถ้าเราถูกอะไรนิดนึงเราก็จะเห็นอยู่แล้วแต่เราก็ต้องบอกว่าเราไม่เห็นอะไรเลยที่หลุดสำหรับใช่การใช้ช่องเสียงการต่อไดอะล็อกการอะไรต่ออะไรการใช้สายตาสีหน้าเอยิ้มอเก่งมาคือกพี่คือภาคเห็นณวันเนี้ยพี่ภาคซีนเห็นพี่ภาคซีนที่คุยกับบาสในห้องปะที่เอเจ็บหนักอ อ่ะเออโอ้กล้ามกล้ามเนื้อหน้า เนื้อหน้ากระตุกนะจ๊ะคือถึงบอกว่ามันเก่งทุกคนน่ะเรื่องนี้อะคือพี่ภาคอ่ะเขาไม่ได้มีบทเยอะเนาะพี่พี่อืมพี่ไบร์ทอ่ะเขาไม่ได้มีบทเยอะเนาะในเรื่องอือ่ะแบบมนานๆจะโผล่มาซีนทีนึงเนี่ยเห็นไหมอืมแค่เนี้ยคือยังสังเกตเห็นเลยอู้หูใช้กล้ามเนื้อหน้าไปขนาดนั้นน่ะอ่ะหลัจริงงจากพอพี่พาดใช่ไหมไปดูพี่โจเด็สายตาพี่โจไปดูเลยอืมสายตาพี่โจมองปุ๊บ question ขึ้นปั๊บเลยรู้เลยเนาะเออคือต้องเนี่ยถึงได้ถึงบอกไงว่า บอกไง เขาทุกรู้กันหมคนรู้ดแล้วค่ะค่ะลูกทุกคนรู้ไปหมดทั้งโลกแล้วค่ะลูก ทุกกิริยาของหนูเนี่ยยืนดูจากดาวอังคารเขาก็รู้หนูค่ะออกอาการที่สุดแล้วค่ะหนูไม่มีทางปิดใครได้ค่ะ ซีรีส์นะต้องบอกว่า EP เนี้ยจะไม่สมบูรณ์เลยนะถ้าคุณพ่อเล่นแล้วติดอืมเนาะแต่อีแต่ต้องบอกว่าคุณพ่อเล่นแล้วเป็นคุณพ่อจริง จริงแล้วในน้ำเสียงที่คุณพ่อใช้เสียงมาพูดนั้นคือความเมตตาล้วนถูกมันอบอุ่นเนาะเหมือนเราๆเอจะเราอเราชมเขาตั้งแต่อีพีแรกๆแล้วนะว่าน้ำเสียงคุณพ่ถูอกคือโคตรเมตตาเลยอะโคตรอบใช่อุ่นอะแต่สิ่งที่สำคัญคือแม้แต่ไดอะล็อกในการฟังสารภาพบาปไดอะอืมล็อกในการที่จะตักเตือนอืมในแต่ละประโยคไม่ว่าจะโลเคชันตำแหน่งตรงไหนก็แล้วแต่มันมันเป็นความรู้สึกที่เป็นคุณพ่อพูดจริงอืมอือืมมๆมันไม่ใช่แบบว่าคนมาท่องบทแล้วพูด ใช่คือเจกสัมผัสกับคุณพ่อเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะเรารู้ว่าโทนไหนแค่ไหนอืมคือแต่อือันเนี้ยมคือคุณพ่อเราต้องเชื่อแล้วเพราะว่าเจกเขาเออเอเขาอเขาเรียนเอาจริงสัมผัสมาตลอดไงคือสัมผัสคือเจกเรียนโรงเรียนคริสต์มาตลอดชีเอวิตนี้อืเพราะฉะนั้นเนี่ยมสัมผัสกับทั้งบราเดอร์ทั้งอะไรต่ออะไรอยู่อย่างนี้อยู่แล้วเราสองคนน่ะห่างชั้นเลยเออเราไม่เคยสัมผัสเพคือราะฉะนั้นน่ะตอนมันคือความมันคือความเขาเรียกอะไรอย่างคุณพระสงฆ์จะมีวิธีการพูดบางอย่างอืมที่อืมมีความเมตตาปราณีอืมอยู่ในน้ำอืเสียงนั้น มอืมอืมอ่ะแล้วพอเราได้จากตรงนั้นมาซีนนะสารภาพบาปอย่างเงี้ย อืมอืมเราไม่รู้นะว่าเขาทำเพื่ออะไรเพื่อที่แบบว่าล้างบาปหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าที่สัมผัสได้คือพูดแล้วคนที่มาสารภาพบาปอะสบายใจขึ้นคือสมมุติอย่างนี้การอ่าสารภาพบาปมันก็คือเราได้ทบทวน
สิ่งที่เราทำมาและเรารู้สึกว่ามันเป็นบาป อืม อืมแล้วเรามาขอโทษพระในสิ่งที่เราทำอืผิดมไป อืแล้วเราหมวังว่าพระจะให้อภัย อืมแต่โดยในวิธีการเข้ามาแก้บาปนั้น คุณพ่อหลังจากที่เราสารภาพบาปเสร็จแล้ว คุณพ่อจะให้ใช้โทษบาปด้วยการสวดแล้วคุณพ่อก็จะยกบาปให้อืมเออเพราะว่าอย่างอันเนี้ยคือเมื่อกี้อืมสมมุติถ้าเราเป็นแทนรักนะแล้วเราอืมไปสารภาพความผิดบาปทุกอย่างที่เราทำอืมมากับหลวงพ่อเนี่ยอืมเฮ้ยเราสบายใจขึ้นนะด้วยน้ำเสียงเขาด้วยวิธีการพูดของเขาสำหรับอะไรอย่างเงี้ย สำหรับแทนรักเอาจริงๆคือไปแล้วหนักกว่าเดิม บอกเลย ไม่ได้ เพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าบริบทไม่เหมือนกันนะ อืม เออเออเนื่องจากว่าสิ่งที่เขาใส่เข้ามาคือการไปสารภาพบาปอืม แต่สิ่งที่แทนรักเปิดประโยคคือคุณพ่อคุยกับผมหน่อยครับอืมนึกออกไหมแต่ด้วยพิธีกรรมมันเป็นพิธีสารภาพบาปอืม แต่ถ้าจำจริงๆตัวประโยคเปิดประโยคคือจริงๆแล้วแทนรักกำลังไม่มีทางไป แล้วอืมคนที่สามารถจะชี้ทางให้ได้หนึ่งในนั้นก็คือคุณพ่อซึ่งก็เหมือนที่เจเป็นผู้ใหญ่พูดอะเนาะแทนรักมันไม่มีใครที่จะไปพูดด้วยอ่ะถูกแต่เขาก็เลือกพูดกับตัวแทนของพระเจ้าอืม อือืม มอืมนึกออกไหมคือเราพอเราเห็นเนี้ยมันก็ต้องบอกว่าเอาจริงคุณพ่อช่วยแต่ถ้าเราเป็นแทนรักกูทำไงวะคือคือการที่เด็กคนหนึ่งเดินไปขอคำปรึกษา อืม เราไม่ได้พูดถึงการแก้บาปแล้วนะ โดยส่วนใหญ่มันก็จะมีหินว่าเลือกทางนี้สิทางนู้นสิอย่างงู้นสิอย่างนี้สิเออถูกเออป่ะเออแต่อันเนี้ยคุณพ่อก็ให้ข้อคิดให้แล้วกลับให้ไปไปเลือกเอาคิดเองให้กลับไปอืคิดเองมว่าจะเดินคำถามทางไหนคือโดยส่วนใหญ่โดยอารุพวกเนี้ยช่วยบอกครูทีเถอะครูทำไงถึงจะถูกมันต้องการคือเราต้องการคนชี้ต้องเออต้องการคนชี้คนเออเอใช่เฮ้ยอบอกช่วยบอกฉันได้ไหมเฉันต้องออเหมือนนี่ประมาณให้ว่าช่วยเลืกูเลือกยังไงอกให้ฉันทีว่าฉันเอควรเลือกซ้ายอหรือเลือกขวาเออถูกแต่อันนี้คือเวลาคนที่ให้คำปรึกษาเราคือให้ไปคิดเอาเองแล้วกันว่าเอาไปคิดควรจะไปเองนะซ้ายหรือควรมันมีจะไปขวาซ้ายและมีขวาค่ะถูอะไรกอย่างเงี้ยคำถามเจกถึงได้บอกไงถ้าเราเป็นแทนรักนะกูปวดหัวนะ จริงจริงคือมันยากอยู่แล้วอ่ะแล้วอิชชูมันไม่ใช่แบบว่าวันนี้จะกินข้าวหรือกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะเออ อืม เออนึกออกปะเข้าใจกะเพราเข้าใจหรือข้าวผัดหรืออะไรมันไม่ใช่แค่นั้นไงแต่มันคืออืการที่จะบอกมอืมว่าเฮ้ยคุณจะเดินต่อไปหาพระเจ้าหรือคุณจะเดินต่อไปหาความรักอืมเพราะฉะเนาะนั้นการตัดสินใจในแต่ละเรื่องมีผลต่อทางเดินต่อไปเสมอถูกโหดมากมันมีซีนที่ชอบอีกเออโอ้กำชอบลังจะพูดชอบหลายซีนใช่มากเลยมาอ่ะทุกอีพีนี้ไล่ทุกมาซีนทุกซีนเจ๊ทุกฉากจงกรรมมีไหนมันมีความหเริ่มมามายหมดเลยเดี๋ยวจะช่วยกันคุยโอ้ยมันมีหเผื่อลายมันอันเลย ซ้ำกันเอามาหนึ่งอันก่อนสิ ถ้าหนึ่งอันเลยนะชอบเออนี้เออบาร์ใช่ไหม ที่เดินลงมาจากบันไดแล้วมัน โอ้โหย โอ้โหเล่นซิมกับใจโบลิกชัดสัมาตว์กใช่คือโหดมากจริงๆนะคือมันเริ่มตั้งแต่อืในห้องมนู้นเลยเนาะห้องจัดประชุมอ่ะอืมที่นางนั่งมองหน้าแทนรักแล้วนางได้ยินเสียงวันนั้นลอยมาอืมได้ยินเสียงอะไรแล้ววะอ้าวลืมได้ยินเสียงที่นางคุยแทนรักคุยกับพี่ภาคลอยมาเออโอ้โหแล้วคือสำหรับนางเนาะตอนเนี้ยคือแทนรักเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวอย่างจิตใจเดียวของชีวิตนางเลยอ่ะ ใช่ถูก ที่นางบอกไงคือแล้วนางถึงเดินลงมาแล้วที่พอนางได้ยินประโยคนั้นน่ะคือนางก็เหมือนไม่เหลือใครอ่ะหมนางก็ดแล้วว่าเหมือนหมดแล้วอ่ะแล้วพอไปเจอซีนโทรศัพท์เข้าไปเพื่อไปฟังเสียงแม่ฟังเสียงแม่ฟังเสียงในไอ้นั้นด้วยนะในอะไรนะในใน voice recorder เออในเไวเรคคอออร์ดอ่ะคือขอแค่ได้ยินเสียงแม่อะไม่คือใช่เสียงจริงปัจจุบันของแม่ด้วยนะๆมันมีซิมโบลิกอันยังไงก็คือเดินลงบันไดมาเห็นไหมแล้วพอมองออกไปมองแม่พระเออพอมองแม่พพระแม่ระเสร็จแล้วมารีก็เลยนึกถึงก็เลยถึงนึกถึงแม่ก็เลยไปโทรหาแม่เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เขากำลังขาดก็คือสิ่งที่เขาตีความนั่นแหละ
เอก็คืออเขาขาดเขาไม่มีใครเขาไม่มีเคแล้วรื่องอะไรสุดท้ายเขาไม่เขาก็มีอะไรให้เขากลับไปหายึดเหนี่ยวอืม คนที่ยังมีพอที่จะหาได้คือตอนแรกอะคิดว่านางคงจะตัดเราคิดว่านางคงจะตัดใจแทนแล้วเนาะหมายถึงว่าตัดใจเดินออกมาเองอะเพราะว่านางคงสังเกอืตเห็นแล้วว่ามเอ้ยแทนรักมันอยู่ตรงนี้แล้วมันดูเหมาะอะที่จะอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะในความรู้สึกลุงนะตอนนั้นนะลุงถึงบอกว่าเอ้ยสงสัยบาสมันยอมถอยแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พออย่างที่เจกบอกอะเครื่องยึดเหนี่ยวอีกอันหนึ่งของนางคือแม่ใช่ไหมล่ะอือืมมแต่ตอนเนี้ยแม่ก็ไม่ได้อยู่กับนางไงไม่สามารถมาอยู่กับนางได้เพราะแม่ติดคุกอยู่ อืมสิ่งเดียวที่แม่เหลือไว้ให้นางก็คือเสียง voice นั่นน่ะอืมแล้วตอนนี้คือถ้านางเสียแทนรักไปอีกนางก็ไม่เหลืออะไรเลยอืมใช่ไงคือเต็มแบบโอ้เลยอ่ะโหดมากอ่ะ EP นี้โหดมากคือคือรอมันเป็นความอยากให้น่าสงสาถึงวันรน่ะที่แม่นางออกมาหานางอ่ะโอ้อีพีนะถ้าออกมานี่น้ำตาแตกกลางโรงเลยนะฉันบอกเลยนะสำหรับเราไม่รู้คนไปเนอะเรา ดูในโรงนะ ไม่เราไม่รู้ว่าจะมีกล่าวถึงแม่อีกไหมหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราไม่เอรู้ออืมอืมโหสุดดโหดมาก EP นี้อารมณ์มาแบบโหดมากมีอ่ะซีนหนึ่งว่ามาไหนมาสิโอ้ซีนที่ส่งสมุดการบ้านแล้วอืมที่นางไปนอนแล้วต้องแล้วต้องแล้ววิ่งตาวิ่งไปมไปทำลายเผาหลักอะเหรอฐานอ่ะเออเออโอ้โหคือมันมันมันเร้าทั้งดนตรีทั้งจังหวะอืมทั้งหลายอย่างอะ อืมตื่นเต้นไปด้วยมันแบบมันบีบคั้นไปด้วยอันนั้นนะมันก็เป็นยิ่งเป็นสิ่งตอกย้ำให้เราเห็นเนาะว่าแทนรักนางกลัวที่คนอื่นจะอืรู้มเรื่องของนางอืมโดยเรื่องของนางที่นางกลัวเนี่ยคือนางชอบบาสนั่นแหละ อืมอืมกลัวคนรู้กลัวคนรู้กลัวคนรู้เรื่องนี้เรื่องประเด็นเรื่องมีความรักแต่มีความรักกับผู้ชายคืออืนางกลัวเรื่องมนี้มากกว่านางกลัวเรื่องนี้มากเลยสำหรับลุงเนาะลุงคิดน่ะเพราะว่าอย่างที่เราบอกแหละว่าคนเป็นเกย์อะเนาะมันยากนะที่จะยอมรับตัวเองนะในยุคนั้นน่ะคือมันเป็นอืเรื่องผิดแปมลกมันเป็นเรื่องทำไมกูต้องเป็นตัวประหลาเราดวะ เราต้องบอกว่ามันเป็นความยากแต่ถามไม่ใช่ไม่มีใช่ไม่ถูกไหมใช่ไม่มีเอเอออแต่หมายถึงว่าเราเข้าใจบริบทของบาร์ของตัวแทนรักนะตอนนั้นอืมเนี่ยซึ่งแล้วจะให้คเจนอื่นมายอก็ต้องบอกมรับเราอ่ะมันก็จะยิ่งยากเข้าไปอีกเจก็ถ้าคนอื่นต้องบอกว่ารู้อ่ะพระสงฆ์เป็นเกย์ก็มีไม่ใช่ไม่มีมันก็เหมือนหลวงเจ้เรานี่แหละแต่สิ่งที่มันต่างกันคือเขาก็คือ behave ของเขาไงเออเออมันใช่มีวิธีการไงนั่นแหละนางนึกออกไหมก็เลยต้องทำอย่างนั้นอืมแล้วประซีเด็นน่ะลุงนนั้นอ่ะคิดว่าคุณพ่อน่าจะเห็นแล้วใช่คือคุณพ่อเห็นหรือไม่เห็นไม่รู้คุณพ่ออาจจะแบบพูดไปก่อนไม่รู้อันนี้เห็เดานเห็ลุงเพื่อนว่าเห็นที่จะให้สารภาพออกมาอะไรอย่างนี้ไม่รู้แต่ว่าโนเห็นเพราะคุณพ่อบอกไปแล้วว่าเห็นหรือยังที่พ่อเขียนอะไรไว้ให้ลุอ่งว่าคุณพ่อารู้แล้วแต่ลุงไม่มั่นใจว่าคุณพ่อรู้ไหมว่า บาสอันรู้นี้นะส่วนตัวลุงอ่ะลุงไม่รู้ว่าลุงคุณพ่อรู้หรือเปล่าว่าคนที่แทถ้านรักดูจากสมุดโน้ตอะต้องรู้ในสมุดโน้ตมันมีอะไรเขียนถึงบาสไหมนะมันก็ไม่มีนี่มันมีมันมีเห็นชื่อ ไม่ชื่อมันก็ใช้ชื่อไอ้นี่กันไม่ใช่เหรอบาสมันลงชื่อบาสเลยเหรอความรู้สึไม่รู้กว่าฉันมัวแต่เหมือนกันดูลายเซ็นอยู่ว่าลายเซ็นใครวะไม่เพราะว่าตอนที่นางเขียนน่ะตัวแทนเองนางก็เขียนชื่อสลับไงที่เป็นนัดไงไม่แต่นั่นมันเป็นอ่เมโมาแต่ไงแต่ว่าถ้าอย่าลืมซิว่าไอ้ตัวนั้นที่มันเป็นในสมุดที่มันมีแกะมีอะไรต่ออะไรตรงนั้นมันอาจจะมันอาจจะเดาได้ไงไม่ในนั้ถูกไหมนก็เป็นแนทเจกนางเขียน NAT เหมือนกันแต่ลุงไม่รู้ว่าฝั่งบาสไม่อ่ะแต่มันเป็นบาสมันมันเป็นเขีสมุดยนว่าอะไร ของแทนไงไอ้มันสมุดแทนรักไงที่เป็นประเด็นมันไม่ได้เป็นสมุดของบาสที่เป็นประเด็นไงใช่แต่ที่ว่าหมายถึงว่าคำว่าแนทอะอยู่ในสมุดแทนรักเอออยู่ในสมุดแทนรักไงลุงเลยไม่รู้ลุงก็เลยบอกว่าลุงไม่มั่นลุงไม่มั่นใจว่าคุณพ่อรู้ไหมว่าคนที่แทเรานรักแอดซูรักอะมเราคือแอดซูมเป็นบาสว่ามันเราแอดซูมว่ารู้เพราะว่ามันมีความชัดเจนมาพอสมควรจากคำพูดหลายๆคำพูดของคุณพ่อไปแล้วแต่อือาจจะรู้มแหละเพราะว่าไม่งั้นซีนนั้นคุณพ่อไม่ตามเข้าไปในห้องเก็บของหรอกห้องเก็บฟูกหรอกอืมอีกแต่ซีนหนึ่งลุงซีนเมื่อกี้อ้าวยังไม่จบค่ะยังไม่จบอ่ะอ่ะปะมาเพราะว่า
เพราะว่าสิ่งที่ชอบจริงๆคือการแสดงของโฟร์ตอนที่เดินมาถึงหน้าอาคารเราเจอคุณอ่าพ่ออันอืนั้นมน่ะคือซีนที่ลุงกำลังจะไปพูดว่าลุงชอบซีนนั้นมากแพนิคคือโหคือจัละงหวะที่เอียดยิบเห็นคุณพ่อปุ๊บประโยคแรกคือเสียงสั่นมาเลยเสียงอืมสั่นมือสั่นอาการปิดบังเอทุกออย่างเสียคืองสั่นมามาหมดเลยอ่ะน้ำตาคลอเบ้าอะไรอย่างเงี้ยอืมามเลยน้ำตาลื้นขึ้นมาคือเห็นชัดมากอันนั้นนะและความซีนคือรู้สึกที่มองขึ้นข้างบนไปเจอคุณพ่อที่คุณพ่อมีแสงไฟด้วยนะเออืมอคุณพ่อมองลงมานะแล้วสุดท้ายคุณพ่อเดินลงมาหาโอ้โหคนลุก คือถ้าจะเอาเป็นซิมโบลิกก็ซิมโบลิกได้นะอืมคือซีไม่นแล้วมันปิดท้ายด้วยซีนที่เห็นภาษาอังกฤษบนกำแพงอีกอะ ใช่ trust me อะไรสักอย่างอะอีกอันหนึ่งอืโหมแบบอะไรสักอย่างเนาะทุกซีนทุกฉากมีความหมายทั้งหมดใช่อืมดีไปหมดถึงบอกว่าดีไปหมดอืม ไม่ได้อวยถึงขอย้ำว่าไม่ได้อวยเพราะบายแอดไงมันอวยเพราะมันดีจริงๆไง คือถ้ากรณีถ้ายังจะบอกว่าเราอวยจากใบแอดก็อย่าดูเราเลยอืมพูดตามจริงคือถ้าดีจริงเราก็บอกไว้ดีถาใช่ มว่าเอาจริงๆโอกาสที่เราจะอวยและแบบไม่ลืมหูลืมตาเนี่ยมีเหรอวะตั้งแต่ทำช่องมาเนี่ย มีถูกปะล่ะดีก็ว่าแต่แบบดีไม่ดีว่าเราจะไม่พูเราก็ด่าดเราคือถ้าเรื่องไหนที่เราไม่ด่าไม่ได้ไม่ได้แปลว่าดีเสมอไปนะอันนี้ขอบอกไว้เพราะว่าเราแค่ไม่พูดถึงแค่นั้น เออ เราแค่ไม่มีอะไรจะมาพูดแค่นั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยอืมถูกไหมล่ะแต่อันนี้คือมันดีในเรื่องทั้งเรื่องบทเรื่องอะไรก็ไม่ดีไปใช่หมดเลยอะองค์ประกคืออบทั้งหมดที่ชดีหมดอบแบบชอบคือการที่เขาใส่หลายๆอย่างแล้วมันแฝงสัญญาหอ่ลายๆอย่างามาไงเราอาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างแล้วแต่คืออืม ก็คือหลายๆคนเขาอาจจะเห็นใส่มากกว่ามานี้ก็ได้อืมใช่ใช่อาจจะตีความไปอีกแบบก็ได้อย่างมีอีกซีนหนึ่งตอนสุดท้ายเลยที่แทนลักษณ์เดินมาแล้วบาสมานั่งคอยอยู่หน้ารูปเนี่ยอืมอืมอันเนี้ยก็ชอบนะคือถ้าจะให้ตีความเราก็จะตีความว่าเฮ้ยแทนลักษณ์เนี่ยมันเริ่มถูกดึงมาให้เข้าที่เข้าทางละจะขึ้นบันไดละแล้วดันมาเจอเนี่ยเอาอีกแล้วมาดักรออยู่หน้าบันไดอีกแล้วอะ อย่าเรียกว่ามารมันคือกิเลส ไม่มารในมารมันดูรูปร้ายไป ไม่ มันดูกำลังชั่วไป เปรียบมันเทียบก็คือกับในซ้ายกับขรูวาปไงแหละ เออในรูปเขามารมีปีศาจมีมารมาคอยแบบมารว่า มันคือไม่ชั่วไม่ไม่เกินไป จริงๆแล้วบาสคือเสียงในหัวค่ะ มันคือความรักอะมันไม่ใช่มาร โดยส่วนใหญ่เสียงในหัวดังเสมอค่ะ คืออะไรนะคงเดชบอกเลยนะเสียงเรียกของพระเจ้ามึงยังดังเหมือนเดิมปะวะเออโอ้โหเอเนี่ยประโยออย่างนี้คนี้เนาะนี่เลยคือโอ้อันเนี้ยโหต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นรีมายด์ที่แรงและดังมากนะคือเจกต้องบอกว่าในฐานะคนเขาเรียกอะไรเดียคนที่มีกระแสเรียกอืมอืมอืมเขาจะคอยตามเช็คเสมอแหละว่ามันมันมันหายไปบ้างไหมเราต้องมามีอะไรที่มันจะทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมต้องคอยมา follow พอสมควรเลยเนาะแล้วมันมาแล้วเรื่อยๆตั้งแต่เออตลอบ้านพี่โจอะดเลยนะตั้งเออ แต่บ้านพี่โจเห็นปะไม่พี่จะตั้งมามาหาหนูอีกไหมตั้งครับแต่มาตั้งแต่พ่อแม่คพ่องเดแม่ของคชแล้วจ้ะงเดชใช่ เออ EP นี้มาเยอะมากไอสิ่งที่มาตอกย้ำเอตอกย้ำแทอนรักอ่ะเออไปเรียนไหมลูกย้ายไปไปบ้านที่เดียวกันไหมบ้านเนนใหญ่ไหมเออไปด้วยกันไหมเห็นไหมพี่โจเด็กของพี่โจเอยวันนี้อืมคงเดทอีกอะไรอีกอย่างเงี้ยมันมันโคตรจะเลียวเลยมันอืคือแรงมกดเอาจริงๆมันก็คือแรงกดมหาศาลเลยอะที่ตกลงมาอยู่กับแทนรักอะหอืมลายๆเรื่องทั้งพวกนี้มันก็คือถือว่าเป็นแรงกดหนึ่งอะเอาอย่างนี้เจกเล่าให้ฟังคือพาร์ทหนึ่งเลยน้องเจกเคยจะบวชอืมส่งไปเรียนที่โรมแล้วนะ อืมอืมก็โดนดึงไม่รอดอือืมก็กลับมามก็อย่างที่เจคเคยพูดตั้งแต่แรกอะเนาะว่ามันขึ้นไม่ได้เอสวรรค์มันอง่ายยากนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายลงนรกอะที่แบบ ก็ง่ายค่ะพวกเราเนี่ย ก้าวขาข้างเดียวก็ฟรึบ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะไอ้ที่คนจะสำเร็จที่จะมาเป็นพระสงฆ์โอ้ก็ได้ในยคาทไม่อลิกอะง่ายเลยไรอย่างเงี้ยคือเราต้องบอกว่าคือต้องบอกว่าต้องรีเฟอร์ไปนิดนึงนะมันก็คือของเจ๋งเนี่ยอืมป้าป้าป้าของเจกบวชเป็นซิสเตอร์ อืมเออก็แล้วก็เป็นพอเจนฝั่งเจกเนี้ยก็ตอนแรกก็นึกว่าน้องจะสำเร็จเว้ยแหมอืมอุตส่าห์มีป้าบวชสำเร็จเว้ยบ้านถ้าเจเนอเรชันเราบวชสำเร็จก็ดีเนาะอะไรเงี้ยอืเราก็มอืมเราก็หวังเพราะว่าน้องเจกอะจะไปบวชตอน40นะอือืมม30 กว่า40นะเออแล้วแบบว่ามันก็คืออยู่ดีๆได้รับกระแสเรียกอะแล้วด้วยความว่าปัญหาของประเทศนี้คือไม่มีโรงเรียนสำหรับเป็นพระสงฆ์ตอนอายุเยอะ อือืมมเขาเรียกว่า vocational school เนี่ยไม่มีตอนนั้นนะอืสิ่งที่อืมทำได้ก็คือเอ่อพระพระสังฆราชคนปัจจุบันของของมิสซังคาทอลิกกรุงเทพเป็นคนช่วยประสานประส่งไปโรมอือืมมพอไปสกูลอยู่ที่โรม1 ปีมาในทุกๆรูปแบบแม้กระทั่งเพื่อนเรียนด้วยกันก็มาอืมทำให้บรรยาอืมกาศการเรียนไม่น่าเรียนแล้วทนไม่ได้ ไม่หรอกคืออ๋อคือหนึ่งนึกออกไหมอ๋อว่าสมมติเราเวเข้าใจลาเราไปเรียนน่ะเราเรียนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบเพื่อนดีอะไรดีมันก็จะช่วยพาเราไปต่อเอได้ถูกไหมอแต่ถ้าอืนึกถึงเอาไหมมหนึ่งอยู่เมืองไทยมันยังพอโยกซ้ายโยกขวาแต่ส่งไปอยู่ที่โรมไปคนเดียวอืมแล้วเสือกเจอมารผจญที่แบบแม่งเป็นเพื่อนนักเรียนที่มาบวชด้วยกันเหมือนกันน่ะอืม ชอหอยิ่งกว่า เนี่ยแล้วแทนรักในยสมมุติว่าสมมุติเลยนะคนที่บวชตอนแรกเป็นแทนรักนะอืมอืมเนี่ยกว่าจะไปถึงขั้นนั้นเนี่ยดูสิหลายตอนหลายอันนี้อย่างแล้วเดี๋ยวเด็กๆเลยนะ อีพีหน้าอยากรู้เลยว่าจะมีอะไรอีก แต่ก็เอาจไม่แน่หรริงๆนะก็อกอาจจะเป็นคนที่บวชอาจจะเป็นคงเดชก็ได้เพราะตอนคง เนี้ยคือเราเห็นแล้วว่าคงเดชอ่ะเขาน่าจะเดินทางสายคงเดนั้นอยู่แล้วชอะไปแน่เออเพียงแต่ว่าคือเราหวังลึกๆเราหวังลึกๆว่าเราอยากให้กระแสเรียกมันดังพออืที่จะทำให้มแทนรักได้บวชเออเพื่อได้ไปหาพ่อกับแม่หรือคงเดืออาจจะเป็นพี่โจก็ได้ไม่มาสักใช่หรอกภาคเพราะว่าบาสบอกว่าคนที่ผมรักเพื่อนที่ผมรักใช่ไหมอืวันมสำคัญของเพื่อนที่ผมรักพี่โจไม่ใช่อืมเพื่อนพี่ภาคก็อ๋อไม่ใช่เพื่อนอืมเพราะฉะนั้นแสดงว่าต้องเป็นคนในรุ่นเนี่ยแหละแต่ไม่รู้เอใครออืมคือเราแค่หวังคือต้องบอกว่าพอซีรีส์มันอิงศาสนาแล้วอืเนื่องจากเรามมีความเชื่อประมาณหนึ่งเราก็ยังอยากให้เห็นภาพว่าคือคือ possibility มันมีทั้งสองทางแหละไม่ซ้ายก็ขวาแต่ถ้าถามด้วยความอยากลึกๆเราก็อยากให้มันสำเร็จ อืม เพราะมันการสำเร็จเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนของบาสอะในโรงเรียนอะมีมีกี่คนแค่สองคนไม่คงเดชก็คือแทนรักแล้วอีกคนหนึ่งที่ออกไปชื่ออะไรนะอันนั้นไม่ใช่ภาคเพื่อน ภูมิ อันนั้นไม่ใช่เพื่อนอันนั้นคือรักค่ะ อันนั้นเพื่อนต่อยค่ะ เอออันนั้นเพื่อนต่อยค่ะหายไปเลยค่ะอืมโดเนาะนไล่ออกไปอ่ะแล้วไงเออ อืมก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวยังไงกลับมาดูกับพวกเราในอีพีหน้าอีพีสุดท้ายแล้วไฟนอลอีพีนะจ๊ะ เออเออแต่ก่อนจะไฟนอลอีพีเราก็มีอะไรพิเศษนะจ๊ะรอติบอกเขาไปดตามนะจ๊ะเถอะค่ะฝากคำถามมาเลยค่ะฝากคำถามมาเลยค่ะอยากถามอะไรก็ถามมาค่ะเออก็แต่คลิปนี้อาจจะเราไม่ทันบ้างคลิปนี้ทันไหมไม่รู้ทันซีทันลองนั่นละกันก็คือเดี๋ยวเราจะพยายามถามคำถามที่ต่างจากที่พี่ออฟไปให้สัมภาษสัมณ์สัมภาษณ์ภาษณ์มามาละกันเนาะเดี๋ยวเราจะพยายามเดี๋ยวลองดูว่าจะยังไงนะจ๊ะอืมฝากอืมติดตามด้วยนะครับทั้งคลิปพิเศษอันนั้นแล้วก็คลิปหน้าเลย Final EP นะจ๊ะอ๋ออืมแล้วก็ Final EP ที่ฮอลล์เนาะที่แล้วก็ไปบางกะปิเจอกันได้อืม ใช่ดิฉันไปเองค่ะไปเจอกันได้นะคะ ต้องต้องพรีเซนต์ขนาดนั้นเลยเหรอต้องพรีเซนต์ขนาดไปเองค่ะนั้นเลยเหรอว่าไปโหลเจอกันทักทายได้นะจ๊ะเนาะก็EP นี้รีแคปของ Ticket to Heaven EP 5จบแล้วนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าที่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสสวัสดีดีครัครับบบาบายย